เกาเหลาขนมจีนทะเลเดือดพูดแล้วพริก60 เม็ดคนละตั้งโจโคอยู่คนละกระเทียมดองเลยนะคะปลาสวัสดีค่ะมาพบกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมือนี้ตำเกาเหลาร่วมค่ะหลายมาค่ะก่อนอื่นขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะที่เขามาติดตามรับชมหนูค่ะขอบคุณมากๆนะคะมาค่ะกินเขาเลยค่ะกินเขาพนาวะตำบักหุ่งค่ะพักนี่แหละค่ะเห็นเต็มถาดอยู่นี่ละเอาแบ่งออกแล้วได้วันนี้เด้อโอ้ยเลือดวะก่อนอื่นบักหน้าก่อนเราไปน้ำลายแตกกุ้งก็เป็นตะแซมให้มาละแซ่บเปิดตลับเจลกึดอยากผักร้ายค่ะใส่พริก60 เม็ดเป็นไรล่ะบัดนี้ใส่หอยดองพร้อมอันนี้เป็นแค่รสเด้อค่ะผักมันจะอืดจักอย่างบ่แพงมาเฮาหรอกเมื่อยมันละขอบปุ่นว่ะขอบปุ่นร้านนี้แซ่บๆ10 บาทเอาพอดีละกุ้ง
มีกุ้งมีหอยมีปูค่ะแซ่บจุดเอานิ่งๆกบแซ่บไปเลยผักแพรหอยเข้าปากถึงกับกระเด็นเผ็ดขนาดบ่อยากพาก บ่อยากพากอีกแล้วมันแสบอีหลีเด้อไม่ได้ตัวเด้อเบิ่งจากปากเบอร์เลยต้องแสบอีเลิศใบชะพูอยากจะบอกว่ามันบ่แม่นผักพายเด้อค่ะมันเป็นผักกาดจองน้อยคนขายเพิ่นว่าเพิ่นปลูกบัดนี้มันมาขึ้นเบียดกันค่ะเพิ่นก็เลยลกก็คือถอนมาขายผักกาดจองก็คือผักที่ใส่กับตำปลาน่ะที่เขาลวกน่ะนะคะปลาแสบแห้ง
อีเลือดหอมอยู่ได้แล้วเนาะอีเลือดอะไรโอ้เฮ็ดกินเองแซ่บสุดสะอาดปลอดภัยจักปลอดภัยว่าปานใดดอกแต่ก็โอเคแล้ววะในระดับหนึ่งมะอึก มะนาวมะพร้าวส้มโอวะมี่ไอ้คอยกินอะไรจักบาทนะคอยขึ้นอยาก บักสมโอ้เบิ่งคอยแล้วอ่ะเบิ่งละกดไหมกดกดติดตามแน่บ่หยอกบ่นุ่งหัวมันเอิญหมูเอิญพวงมากดขนาดเลิศเงาไปเงาโลดมือหาเส้นโอ้รีบยี่ห้อนี้บ่ค่อยอยู่เด้อบ่ค่อยทนเด้อไปซื้อมาใหม่เจ้าสีงามโอ้บ่ไปสร้างน้ำหนักก็คือว่ามัน50หรือเปล่าคะปวดเรือแล้วไปซื้อเขานี่สิแพงอยู่เลยเนาะในห้องเฮ็ดเองก็ยังพอแห้งแต่ว่าใส่เครื่องหลายกว่าเขาดิใช้น้ำพริกแห้งพริกดิบบอกสิว่าใดล่ะเผ็ด
แบ่งขนาดมันยาวเดี๋ยวข่อยสิต่อเป็น2 คลิป